ฉันก็โอเคด้วย 押してもらいます。ครับ手頃な低レベル3匹。さあ実践です。は私たちのこと舐めてるっしょ。そんなの私たちのスパイクで一発だって。やれやれだね。見てなさいよ。感到绝望了吗？这本来就是一场不公平的决斗。มาช่วยคนพวกนี้ก่อนเถอะแล้วค่อยคิดว่าเราจะเอายังไงต่ออีกอย่างนึงไม่รู้ว่านายสนไหมแต่ฉันอยากดื่มสักหน่อย